มื้อนี้คติธรรมคำโบราณตรงตัวพญาอีสานโบราณบ้านเฮาทางวัดเฮาก็มีมาเสนอให้พุทธศาสนิกชนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานี่ฟังแล้วก็เพิ่นเอิ้นว่าพญาพาเข้าใจว่าเป็นสุภาษิตว่าจังซี่หมาเฮาสร้างขนข้างก็บ่ติงหมาเฮาสร้างขนข้างก็บ่หนาวหมาเฮาสร้างก็ตามสร้างปากหมาเด้อหมากัดขาสร้างขาหลังก็บ่มีตื่นฮอดบ่เหลียวเบิ่งอีกซ้ำไปหน้าก็บ่ถอยหมากินเหล้าเมามาผัดเฮาบาดนี้บัดว่าคอนที่ถึกหัวเจ้าบ่คิดเหินจ่อยทอเม็ดง่าน้อหมาน้อนี่ก็เป็นสุภาษิตบัณฑิตนักปราชญ์อีสานโบราณเพิ่นแต่งเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเฮามาพิจารณาว่าหมาเฮาสร้างขนข้างกับบ่ติงก็หมายถึงว่าเมื่อเขาหาเรื่องหาราวถึงว่าเราจะทำดีเราก็เข้าใจว่าเราทำดีถูกแล้วทำถูกแล้วทำดีแล้วแต่ว่าก็ยังมีบุคคลผู้คนยังกระเนะกระเหนยังเป็นคนที่หาเรื่องหาราวอยู่นั่นว่าเฮาก็บ่ต้องไปสนใจหมาเฮาสร้างขนข้างก็บ่ติงเลยวันต่อไปทำดีแล้วทำดีแล้วไผสิว่าก็ตามทางแล้วเนาะทำดีไว้ไผบ่ย่องก็ซ้ำหัวมันนี่จังได้ว่าระวังเด้อว่าสัตว์ท่านว่าแม่นสิมากัดขาสร้างขาหลังก็บ่มีตื่นว่าสัตว์เถาะฮอดบ่เลี้ยวเบิ่งอีกซ้ำไปหน้าก็บ่ถอยไม่ต้องไปสนใจในสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ไม่สนใจเฮาเขาเอิ้นว่าหมาเฮาสร้างขนข้างก็บ่ติงนั่นล่ะเพิ่นว่าเนาะระวังเด้อบาดนี้คันเว้าดูหลายคนสิถึกหัวหมาเด้บัดนี้หมากินเหล้าเมามาปัดกับปัดเฮาเด้บัดนี้เฮาดูหลายว่าเศร้าหลายเนาะบาดบ่คอนที่ถึกหัวเจ้าบ่คิดเห็นจ้อยทอเม็ดง่าแท้เนาะหมาเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราอยู่ในศีลในธรรมนี่เนาะเฮาบ่ต้องไปสนใจในสิ่งที่เขาสิมาหาเรื่องหาเล่าฟ้องหากาวาอีหยังก็ตามเมื่อเราทำดีทำถูกต้องแล้วนี่ไม่ต้องไปสนใจกับเสียงนกเสียงกาเสียงหมูเสียงหมาอีหยังเลยวันต่อนี่ก็เป็นคำศักดิ์สิทธิ์บัณฑิตนักปราชญ์อีสานโบราณเพิ่นเว้าให้เฮาฟังไว้เนาะจังได๋มาถ่ายทอดให้พุทธศาสนิกชนทุกผู้ทุกคนที่สนใจขอให้มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออายุวันโนสุขขังพลังสาธุสาธุสาธุ